ถ้า5 ปีเนี่ยคงจะไม่ทันนะครับจะเอาสัก10 ปีอยากให้อำเภอวารินชำราบมีสนามกีฬาที่มาตรฐานตอนนี้เรามีหรือยังตอนนี้ครับผมยังไม่มีครับมีแต่ทุ่งคำน้ำแซ่แต่มันไม่เป็นมาตรฐานนะครับอยากได้เท่ากับสนามกีฬากลางที่ฝั่งเมืองหรือว่าเท่ากับทุ่งบุรพาของอบจครับหรือที่บุรีรัมย์นะครับเอาไปโมบายเลยครับเป็นที่รวมกีฬาต่างๆภายในสนามกีฬาแห่งนั้นนะครับเพื่อคนลูกหลานจะได้ไปเล่นกีฬาและก็ไปออกกำลังกายคนเฒ่าคนแก่ก็จะได้ไปออกกำลังกายคนหนุ่มคนแน่นก็ได้ไปเล่นกีฬาเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีนักกีฬานักเดี๋ยวท่านผู้ถามใหม่ดูฟังแล้วตอนแรกว่าจากสนามกีฬาแต่ว่าฟังแล้วดูคล้ายๆกับเป็นส่วนสุขภาพมากกว่าไม่นะครับคือสนามกีฬากับสวนสุขภาพมันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละคือเราไปเล่นกีฬาเล่นฟุตบอลเล่นตะกร้อเล่นบาสเกตบอลมันจะอยู่ในบริเวณสนามกีฬานั้นและอีกส่วนหนึ่งคนไม่เป็นนักกีฬาก็จะได้ไปวิ่งออกกำลังกายเหมือนอยู่ในทุ่งสีเมืองนะครับเป็นตำนองนี้เรียกว่าสามารถสนองตอบกับทุกวัยเยาวชนผู้ไรผู้สูงอายุได้เลยคนเฒ่าคนแก่หนุ่มสาวจะได้ไปจ่อแจกันได้นอกจากเล่นกีฬาเนี่ยจ่อแจนี่คืออะไรจ่อแจก็คือคำว่าละไว้ที่ฐานที่ไม่เข้าใจครับผมไปจ่อแจกันได้สถานที่ตั้งที่ไปตั้งที่ไหนครับผมยังคิดไม่ออกเลยครับเรียนการทีนี้ก็มองดูบริเวณต่างๆเนี่ยมองดูไม่รู้จะที่ไหนนอกจากจะไปยึดที่ทุ่งเดินนะครับตอนนี้ก็เขาก็ยึดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเขาก็ยึดอยู่แล้วก็ยังมองไม่เห็นนะครับก็ทุ่งเดินนี่ก็ต้องไปถมอย่างมหาศาลนะครับเอาไว้ที่มอบนดีไหมมอบนนี่ก็บริเวณเยอะเกินไปแทนที่จะบริจาคให้คนอื่นเขาใช้ประโยชน์บ้างนะครับเยอะจริงๆนะครับต่อว่าได้ดีต่อที่การนั่งอยู่ตรงนี้ต่อว่าเลยก็อยู่ที่นี่แหละผมก็คนบ้านสีไข่เราผมก็รู้นะครับทางโน่นทางเกษตรโอ้ยเป็นร้อยไร่เลยทำไมไม่ทำประโยชน์ให้ชาวบ้านทำประโยชน์บ้างมองบนนี่แย่ดีครับมองบนนี่ก็ไม่แย่หรอกครับก็ดีอยู่นะครับอุตสาห์เสริมแค่นั้นเองเพราะอธิการต่างๆอยู่นั่นก็รู้จักขอบคุณกันเยอะนะครับก็เลยไม่แย่นะครับผมคิดว่าแย่มากเลยโอเคครับอยากให้เป็นเมืองที่มีสนามกีฬาสนามกีฬาที่ส่งเสริมการออกกำลังกายครบทุกวัยนะครับเป็นสุขภาพด้วยนะครับโอเคน่าสนใจครับ